วัสดีค่ะอ๋อเจ้าทั้งหลายไม่ใช่ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเพื่อนๆพอจะเล่าได้ไหมคะว่าวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูอะไรสำหรับเมนูที่จะทำนะคะก็คือเมนูมะม่วงน้ำปลาหวานนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังแบบฮิตมากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะอยากรู้ว่าขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำจะเป็นอย่างไรต้องติดตามชมค่ะแต่ว่าก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะส่วนผสมเมนูมะม่วงน้ำปลาหวานมะม่วงน้ำตาลปี๊บหอมแดงซอยกุ้งแห้งน้ำปลาและพริกขี้หนูซอยค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวน้ำปลาหวานกันเลยนะคะน้ำหม้อตั้งไฟนะคะใช้ไฟอ่อนๆนะคะไม่ต้องใช้ไฟแรงเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวน้ำตาลของเราจะไหม้ซะก่อนน้ำตาลปี๊บค่ะอันนี้ใช้น้ำตาลปี๊บอย่างดีนิดนึงนะเพราะว่าเราทานเองแล้วก็น้ำปลาค่ะหลังจากนั้นนะคะก็คนนะคะให้ตัวน้ำตาลนะคะละลายให้หมดเลยตอนนี้นะคะตัวน้ำตาลปี๊บของเราก็ละลายเรียบร้อยนะคะก็มันก็จะออกมาแบบข้นๆหนืดๆแบบนี้นะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าแบบถ้าเพื่อนๆเคี่ยวแล้วมันแบบเหนียวมากเลยนะคะก็สามารถที่จะเติมน้ำเปล่าได้นิดหน่อยนะคะหลังจากนั้นค่ะก็ใส่ตัวหอมแดงลงไปค่ะแล้วก็พริกขี้หนูซอยถ้าใครแบบทานแบบไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ก็ลดปริมาณลงได้นะคะคนให้เข้ากันเลยแล้วก็สุดท้ายค่ะก็จะเป็นกุ้งแห้งนะคะอันนี้นะคะก็เลือกชนิดดีหน่อยนะคะก็คือใช้เป็นกุ้งแห้งชนิดจืดนะคะคนให้เข้ากันเลยที่เราใช้เป็นกุ้งแห้งชนิดจืดเนี่ยเพราะว่าตัวน้ำปลาหวานของเราก็จะมีรสชาติที่เค็มอยู่แล้วถ้าสมมติว่าเราแบบใช้กุ้งแห้งที่มันเค็มเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวน้ำปลาหวานของเราเสียรสชาติได้นะคะโอเคเรียบร้อยค่ะปิดไฟเตรียมตัวไปจัดเสิร์ฟคู่กับมะม่วงของเราได้เลยค่ะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูมะม่วงน้ำปลาหวานของเรานะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะที่ทำได้ง่ายมากๆเลยถ้าเพื่อนๆนะคะอยากทำสามารถเข้าไปติดตามชมสูตรแล้วก็วิธีการทำนะคะได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ